ครับภายหลังจากที่เราต่อตัวกล้องเข้าไปแล้วนะครับกับอุปกรณ์ transmitter and receiver ที่จะเอาไว้ส่งสัญญาณจากเครื่องนะครับเข้ามาที่จอมอนิเตอร์7 นิ้วของเราตอนนี้ก็จะมาเทสระบบกันว่าระบบเป็นยังไงนะครับอันนี้บินระยะใกล้ก่อนนะครับดูซะว่าภาพรวมจะเป็นยังไงครับตอนนี้ก็เทสที่บินต่ำๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพร้อมเราจะไปบินที่สูงกันครับขณะนี้เราบินในตัวลอยเตอร์โหมดนะครับที่จะรักษาระดับความสูงแล้วก็ใช้พิกัด GPS ตอนนี้สวิตช์กลับเป็น Altitude Hold นะครับก็จะรักษาระดับความสูงนะครับนี่กลับเป็นโหมด Stabilize ปกติและควบคุมความสูงครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองควบคุมการบินผ่านกล้อง FPV ดูนะครับเราก็จะปรับมุมมองผมปรับมุมมองกล้องเป็น2 มุมนะครับจะได้เห็นว่าจังหวะมุมมองของกล้องและภาพมุมมองที่เกิดจากวิดีโอคาเมราที่เราบันทึกไว้เป็นยังไงนะครับผมก็ซ้อนภาพมาให้เห็นนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใช้โหมดนี้เราก็สามารถบินโดยที่ในระยะไกลได้นะครับพอสมควรแล้วก็ใช้การดูจากกล้องแล้วก็ส่งสัญญาณภาพผ่านทางทรานสมิตเตอร์แล้วมารีเซิร์ฟที่ตัวจอ7 นิ้วที่เราติดกับตัวรีโมทคอนโทรลของเราได้นะครับขอบคุณมากครับถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวต่อไปอาจจะมีการอัปเกรดโมดูลให้โมดูลของตัวรีเซิร์ฟของตัวรีโมทคอนโทรลให้ไปได้ไกลขึ้นในระยะไกลนะครับเพื่อจะได้ทำการบิน FPV นะครับหรือว่าไฟล์ per view ได้ในระยะที่ไกลมากขึ้นแล้วครับขอบคุณมากครับ
Thank you.